สดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้มาชวนทำนะคะบานอฟฟี่ลดน้ำหนักค่ะซึ่งเป็นสูตรคลีนนะคะแต่ก่อนไปดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเราไปเริ่มในขั้นตอนแรกเราจะต้องทำในส่วนของนะคะในขั้นตอนแรกนะคะเราจะทำบราวนี่กรอบกันก่อนค่ะเราจะตีไข่นะคะ1ฟองค่ะตามด้วยสารแทนความหวานค่ะและตามด้วยนะคะเนยสดละลายนะคะตามด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะตามด้วยแป้งข้าวโอ๊ตค่ะและตามด้วยผงโกโก้เข้มข้นนะคะหรือผงคาเคาก็ได้นะคะคนส่วนผสมนะคะให้เป็นเนื้อเดียวกันในลักษณะอย่างนี้เลยค่ะเราเอาไปเทนะคะในพิมพ์กันเลยค่ะและพยายามเกลี่ยให้บางที่สุดนะคะเกลี่ยให้บางที่สุดนะคะหลังจากนั้นนะคะเราโรยด้วยอัลมอนด์สไลด์ค่ะอบไฟบนไฟล่าง165องศาเป็นเวลา15นาทีนะคะถ้าไม่กรอบนะคะเราก็สามารถเพิ่มได้นะคะอบต่อไฟ100องศาเป็นเวลา10นาทีนะคะพอกรอบๆลักษณะนี้เราตัดออกมาค่ะพักส่วนนี้ไว้นะคะเรามาทำส่วนนี้กันเลยค่ะในส่วนของซอสค่ะซอสนี่เราจะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะเศษ1/8ถ้วยตวงค่ะตามด้วยวิปปิ้งครีมค่ะตีส่วนผสมให้เข้ากันอย่างนี้นะคะตั้งไฟใช้ไฟอ่อนที่สุดนะคะจนเป็นคาราเมลแบบนี้นะคะเราเอามาพักในส่วนนี้ไว้ค่ะเรามาทำในส่วนของบานอฟฟี่ด้านบนกันนะคะเราจะใช้กล้วยหอม1ลูกค่ะตามด้วยนะคะไข่ขาวแท่งที่เป็นหลอดๆนะคะซื้อได้ตามเซเว่น1แท่งค่ะปั่นให้เข้ากันเลยจ้าปั่นเลยนะคะพักไว้ค่ะหลังจากนั้นเรามาจัดเสิร์ฟกันนะคะในแก้วโดยที่เราใช้นะคะบราวนี่กรอบรองทั้งล่างนะคะรองเป็นชั้นอย่างนี้แล้วก็ตัดกล้วยจ้านะคะในลักษณะอย่างนี้เรียงเลยค่ะให้เข้ากันทั้งหมดเลยนะคะเรียงเสร็จแล้วนะคะหลังจากเรียงกล้วยแล้วนะคะเราจะใช้คาราเมลลงไปก่อนนะคะและใส่ไข่ขาวอยู่ด้านบนนะคะนี่ค่ะมันจะเป็น texture ที่ทั้งกรอบนะคะและอร่อยนะคะนัวๆเลยเราโรยด้วยผงโกโก้ด้านบนอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้โหอร่อยมากนะบอกเลยแอดมินกินหมดนะคะแถมโปรตีนสูงมากๆนะคะและเฮลตี้สุดๆค่ะบอกเลยนะคะไม่ควรพลาดค่ะส่วนพิกัดนะคะในการซื้อนะคะน้ำตาลมะพร้าวอยู่ใต้คลิปนี้นะคะส่วนเครื่องปั่นมีนะคะอุปกรณ์ในคลิปทั้งหมดมีค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ